ในเรื่องที่ฟอร์มตกก็จริงๆถามว่ามันขาดความมั่นใจมันก็ไม่ครับไม่ได้ขาดความมั่นใจอะไรมากมายเพราะว่ากีฬามันมีแพ้มีชนะสำหรับผมกีฬามีแพ้ชนะแพ้ผมก็เริ่มต้นใหม่สู้ใหม่แค่นั้นเองครับเขาหมัดเป็นมวยที่หมัดหนักด้วยแล้วก็เราก็หาจุดบอดของเขาครับที่ออกเขาจังหวะเขาออกหมัดจังหวะอะไรเงี้ยยังไม่ค่อยกลัวครับชอบด้วยแบบนี้ครับการกลับมารอบนี้เป้าหมายผมก็มีผมอยากกลับไปชกในรุ่นไฟเบทที่รอบแรกผมมีรายการในรุ่นไฟเบทแล้วแต่ผมได้บอกกับพี่ชาตรีไปในด้วยมันไม่ทันเพราะว่ามันเปลี่ยนคู่ชกไปถึง2 รอบแล้วมันไม่ทันผมเลยขอชกนอกรอบอีกสักครั้งหนึ่งแล้วก็ถ้ามีโอกาสครับในรุ่นแบนตัมเวทก็ตอนนี้แชมป์เปลี่ยนมือครับแชมป์เปลี่ยนมือครับถ้ามีโอกาสนะผมก็ชนะในไฟนี้ผมก็ถือว่าผมยังมีโอกาสอีกคนหนึ่งเหมือนกันก็อยากชิงแชมป์เหมือนกันก็ตอนนี้ร่างกายผมก็พร้อมที่จะชกครับก็อีกอาทิตย์หน้าแล้วก็ตอนนี้ตั้งใจจะกลับมากู้สตาร์ของตัวเองให้ได้ครับ